สวัสดีครับผมวันนี้เราจะมารีวิวการปลดล็อกเครือข่ายของ iPhone นะฮะด้วย RSIM 11 Plus นะครับซึ่งเป็นเวอร์ชันใหม่ล่าสุดตอนนี้นะครับผมเท่าที่ทดลองมาเวอร์ชัน 10.3.1 ซัพพอร์ตอยู่นะฮะแต่วันนี้เพิ่งออกเวอร์ชันล่าสุดก็คือ 10.3.2 ยังไม่ได้ทดสอบวันนี้เครื่องที่รีวิวเนี่ยก็คือจะเป็นรีวิวเครื่อง 5C ซึ่งเป็นเวอร์ชัน 8.12 นะครับผมเดี๋ยวเราจะให้ดูกันนิดนึงว่าเครื่องมันติดล็อกนะฮะเราจะใส่ซิมตัวนี้ลงไปนะฮะถ้าเครื่องที่ติดล็อกปุ๊บเนี่ยมันจะดีดออกจากหน้าหลักนี่ฮะแล้วก็จะขึ้น activation required นะครับผม sim not support นะครับผมพอแทงซิมออกปุ๊บจะเข้าหน้าหลักเหมือนเดิมตัวนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะทดสอบการปลดด้วยเวอร์ชันใหม่ก่อนให้ดูว่าความง่ายมันเป็นยังไงนะฮะแล้วก็ใส่ถาดลองไปปุ๊บจำไว้ว่ามันจะมีริมเนี่ยฮะริมมันจะอยู่ด้านหลังนี่นะฮะแล้วก็วางซิมลงไปตรงล็อกปุ๊บแล้วก็เสียบซิมเข้าไปนะฮะพอเสียบซิมเข้าไปปุ๊บร้อยขึ้นสัญญาณแค่นั้นนะไม่มีอะไรเรียบร้อยนะฮะขึ้นสัญญาณนะครับผมไม่แน่ใจว่าเห็นไหมขึ้นสัญญาณว่า D-Tag นะฮะลองเช็คดูตัวนี้ความสามารถพิเศษของมันก็คือมันสามารถกดโค้ดแบบนี้ได้นะฮะดอกจันแล้วก็สี่เหลี่ยมข้างหลังนี้ซึ่งเวอร์ชั่นก่อนหน้านี้RSIMไม่สามารถทำได้นะฮะเช็คยอดเงินผ่านนะครับผมแสดงว่าอ่านซิมนะครับผมลองมาดูเปรียบเทียบเวอร์ชั่นก่อนหน้านี้ที่ผมมีก็จะเป็น RSIM 9 Pro นะฮะซึ่งการใช้งานค่อนข้างจะยุ่งยากเลยทีเดียวตัวนี้นะฮะเมื่อก่อนนี้มันจะมีวงจรแบบนี้ตุ่มใหญ่ๆแล้วก็ใส่ซิมลงไปลองดูว่ามันจะขึ้นว่า detect ว่าอะไรบ้างนะครับผมนี่ฮะ RSIM 9 Pro เราเลือกว่าเป็นเครื่องรุ่นไหน 5C นะครับผมแล้วเราจำเป็นที่จะต้องรู้โค้ดของประเทศด้วยมันมีค่า default มาเป็น US AT&T Japan SoftBank อะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเราไม่รู้เราก็ต้องแบบสมมุติว่าเป็นฝรั่งเศสอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องไปดูว่าฝรั่งเศสเป็นเครือข่ายไหนแล้วมันเป็นโค้ดอะไร7ตัวนะฮะซึ่งยุ่งยากมากนะครับผมยังไงก็ตัวเวอร์ชันใหม่ออกมาซึ่งสะดวกรวดเร็วในการทำงานมากใครสนใจอะไรยังไงก็Line หรือ Inbox หรือทิ้งคอมเมนต์เอาไว้นะครับผมเดี๋ยวผมติดต่อกลับไปนะฮะสอบถามเพิ่มเติมได้ฮะขอบคุณครับ